อย่าถ่ายเลยครับเสียไป10 วิแต่รอบนี้ขึ้นสูงนะว่าน่าจะชนมันปรับให้ปรับทุกรอบดูอาการเครื่องบินแล้วปรับอย่านั่งเฉยหัวแพ้มาดูเพื่อนบ้างภาคจะปีก21ครับคนยังไม่มีใครเจอผมมันเนี่ยกะภาคบี20พอสุดท้ายออกมาตายที่เขตเหมือนไส้เหรอ45รอบนี้2,100รอบเมื่อกี้1,900ผมได้เครื่องคูแบตมาไงก็โอเคอะตกแล้วไม่ได้2 นาทีเพราะว่าเมื่อกี้รอบยางไปไม่ยอมหมุนเพื่อนกลัวกรรมการจับเลยโดนตีแล้วนึกว่าใครตดน่าจะได้น้อยกว่าเมื่อกี้น้อยครับเพราะว่าเมื่อกี้รอบยางไปแล้วน้ำหนักไม่น้อยนะมีน้ำหนัก17ด้วยปกติจะให้ทำ15.2เกิน